เอ้ยมันดื้อแล้วนะน่ามันจะคว่ำตะกร้าอีกแล้วนะเบบีหันหน้ามาดิโอ้ยกล่องแค่นี้ก็แย่งกันเลยไอ้นู่นก็ดื้อไอ้นี่ก็ดื้อ